no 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 สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้กลับมาอยู่กับแอป Reface นะครับหรือว่าแอปที่เปลี่ยนหน้าของเราเอาไปใส่ในคลิปวิดีโอต้นแบบนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เราสามารถที่จะเอาภาพนิ่งนะครับไปขยับตามเสียงเพลงได้ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนั้นไปดูในคลิปเลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับเข้ามาที่แอป Reface นะครับในหน้าแรกนะครับก็จะเจอคำว่า Animate all the face in one pitch นะครับก็นี่แหละครับที่ผมบอกว่าสามารถที่จะเอาภาพนิ่งมาให้ขยับตามเสียงเพลงแล้วก็คำพูดนั่นเองนะครับวิธีการทำง่ายๆเลยเพื่อนๆก็มากดที่เครื่องหมายบวกเพื่อเลือกรูปภาพนั่นเองนะครับสมมุติผมเอาเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับแล้วก็กดเข้าไปรอแป๊บหนึ่งนะครับเขาก็จะทำการประมวลผลเพื่อที่จะเอาไปเลือกกับเพลงที่ต้องการนั่นเองครับช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับในส่วนข้างล่างนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเลือกแอนิเมชันนะครับว่าจะเอาแบบไหนแต่ละอันก็จะมีเป็นเสียงเพลงหรือว่าเสียงพูดนั่นเองนะครับเรามาเลือกคำว่า see all นะครับหรือว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเลื่อนลงไปเขาก็จะทำการดาวน์โหลดมาให้เรานะครับซึ่งในส่วนนี้ก็สามารถที่จะเลือกนะครับเยอะมากเลยนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีทั้งคำพูดและก็มีทั้งร้องเพลงนะครับผมกลับไปที่ Mr. Bean แล้วกันเนาะเมื่อเพื่อนๆเลือกแล้วนะครับก็มากดคำว่า Reface นะครับแล้วก็รอสักครู่นั่นเองครับก็จะมีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆนะครับซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับก็จะมีลายน้ำอยู่แสดงว่าเรายังไม่ได้ซื้อแอปนะครับมีลายน้ำก็ไม่เป็นไรเนาะก็เอาไปเล่นธรรมดานะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดเซฟวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับวิดีโอก็จะลงไปที่เครื่องของเพื่อนๆแล้วนั่นเองนะครับหรือจะกดที่คำว่าแชร์นะครับเพื่อแชร์ไปยัง Instagram หรือว่าข้อความรวมถึงให้เป็นกิฟต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่ากดไปที่คำว่า more นะครับเพื่อมาเลือกว่าเพื่อนๆอยากจะแชร์ไปที่ไหนตามแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มดันข้างบนได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนภาพนิ่งให้เคลื่อนไหวตามคำพูดหรือว่าเสียงเพลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ